อายุลำโพงตัวนี้ผมว่าน่าจะเกือบ30 ปีได้แล้วเนาะวงจรไม่เยอะนะแต่ว่าทำไมเสียงดีจังนะสวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมาmodify เครื่องเสียงเก่าตัวหนึ่งนะครับผมแปลงไปเป็นลำโพงพกพาแล้วเดิมมันคือตัว Boston BA 635นะครับรุ่นนี้รุ่นพิมพ์นิยมสมัยสัก20 กว่าปีที่แล้วนะครับตัวนี้มันเป็นลำโพงที่ใช้ไฟเลี้ยง12 โวลต์เนาะผมก็เลยเอามาแปลงให้เป็นใส่แบตลิเธียม12 โวลต์นะครับแบบนี้แล้วก็ใส่พวกสวิตช์เข้าไปแล้วก็แปลงวงจรนิดหน่อยนะครับตัดพวกไดโอดพวกอะไรออกจากวงจรมันก็จะเป็นลำโพงที่เป็นลำโพงพกพาที่ชาร์จได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเปลี่ยนพวก C ภาคจ่ายไฟแล้วก็ C output ของมันนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันอายุมันนานแล้วนะครับอายุลำโพงตัวนี้ผมว่าน่าจะเกือบ30 ปีได้แล้วเนาะผมว่าพวก C ตัวนี้มันน่าจะเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยน C ตัว power ตัวนี้ครับ C input ตัวนี้เขาเรียกว่า C แล้วนะ C power นั่นแหละนะครับ C filter ตัวนี้แล้วก็ C ตรงภาค output ตัวนี้ที่เป็น470ไมโคร25โวลต์แต่เราได้มาวันนี้ก็จะเป็นนิชิคอนเหมือนกันสีทองเนาะนะครับตัวนี้เป็น3,003ไมโคร25โวลต์จะเปลี่ยนตรง C ตัว power นะครับ C filter ตัวแรกตัวนี้ของเดิมก็เป็น3,003 25โวลต์ของนิชิคอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินซึ่งผมหารุ่นนี้ไม่ได้ละก็เลยว่าจะเปลี่ยนเป็นสีทองลองดูนะครับแล้วก็ตรงภาคเอาท์พุตผมจะเปลี่ยนให้เป็นตัว330ไมโคร35โวลต์นะครับตัวนี้ของนิชิคอนเหมือนกันนะครับซึ่งตรงเอาท์พุตมันก็จะมี2ตัวเนาะเราก็จะถอดอะไร2ตัวนี้ออกแล้วก็บัตรรีตัวนี้เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ตัว C ตรง C ตัวฟิลเตอร์ตัวซัพพลายมันเนี่ยมันมีกาวหยอดอยู่นะเดี๋ยวเราต้องมาเอากาวออกแล้วก็ลองเปลี่ยนนะครับตัวนี้มันอาจจะยังไม่เสื่อมมากหรอกแต่ว่าอายุมันมากแล้วนะครับน่าจะ30 ปีได้ผมว่าลองเปลี่ยนดีกว่าเผื่อเบสมันจะดีขึ้นเผื่อกลางแหลมมันจะไปได้สุดกว่านี้นะครับสำหรับหน้าตาลำโพงที่ผมทำไว้ก็จะประมาณนี้นะผมจับคู่กับตัว Creative รุ่นไหนไม่รู้เป็นSatellite เล็กๆแล้วก็2ตัวแบบนี้จริงๆถ้าได้ชุดของมันเนี่ยของ Boston ตัวนี้จริงๆลำโพงเสียงกลางเขาดีมากนะครับถ้าใครมีอยู่ผมว่าเอามาโมทำเป็นลำโพงพกพาแบบนี้ก็ได้แต่ข้อเสียของมันคือมันไม่มีภาคบลูทูธเนาะต้องไปหาตัวรับบลูทูธมาเสียบนะครับวิธีใช้ลำโพงตัวนี้เราก็ต้องไปหาพวกภาครับที่เป็นบลูทูธแบบนี้มาเสียบเข้ากับพอร์ตข้างหลังมันครับพอร์ตอินพุตข้างหลังมันก็จะมีรูแจ็คตัว 3.5 แบบนี้อยู่เป็นอินพุตนะครับแบบนี้การโมดิฟายวงจรก็ไม่มีอะไรนะผมก็ต่อไฟเข้ามาอย่างจุดที่เป็นบวกลบธรรมดานะครับแล้วก็ตัดภาคไดโอดบิดออกประมาณนี้ก็จะมีแบตลิเธียม12โวลต์แล้วก็มีวงจร BMS อยู่ตรงนี้แจ็คชาร์จผมก็ใช้รูเดิมนะครับตัวนี้ก็ตรงไดโอดก็ไม่มีแล้วตรงไดโอดเล็กดิฟายผมก็ตัดไดโอดออกทั้ง4ตัวเนาะก็จำบวกลบเข้าที่ C โดยตรงเลยลองไล่วงจรดูนะครับก็ที่ผมต้องจำแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราจะชาร์จเราต้องใช้ไฟ 12.6 โวลต์ชาร์จเข้าลิเธียมนะครับถ้ามันมีไดโอดอยู่มันเหมือนโวลต์มันจะดรอปลงมันจะชาร์จไม่เต็มนะครับตัวแบตลิเธียมเราก็จะไม่เต็มตัวนี้ก็มีฟิลเหมือนเดิมแค่เรามาตัดวงจรไดโอดตัวนี้ออก
สำหรับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนอะไหล่3ตัวนี้ครับกู C filter ตรงภาค supply C ตัวแรกตัวนี้แล้วก็มี C output 2 ตัวนี้เราจะเปลี่ยนออกนะครับเป็นนิชิคอนสีทองโอเคมาเปลี่ยนกันเลยครับก็หัวแรงจี้ออกเลยนะมีกาวอยู่ค่อนข้างแน่นนะครับออกแล้วอะไรตัวเดิมครับนิชิคอน3,300 ไมโคร 25 โวลต์แต่อายุนานมากแล้วนะตัวนี้9844น่าจะตั้งแต่ปี98แล้วบอกว่าเนี่ยนิชิคอนนะครับปลด C ตัวภาคอาวุธทั้ง2ตัวครับอะไรนะครับเบอร์เดิมเป็น470 25 โวลต์นะครับแต่เราจะเปลี่ยนเป็น330 25 โวลต์ครับเสียงกลางอาจจะดรอปลงนิดนึงเนาะลวดซับตะกั่วทำความสะอาดนิดหน่อยมีลวดตะกั่วลวดซับตะกั่วก็สะดวกดีนะทำความสะอาดได้ง่ายกว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะบัดกรีตัวคาปาซิเตอร์ชุดใหม่เข้าไปนะครับลองใช้มิเตอร์เช็คไฟดูก่อนก็ได้นะครับตัวไหนบวกตัวไหนลบตัวนี้น่าจะเป็นลบตัวนี้น่าจะเป็นบวกโอเคไฟมา12 โวลต์นะครับ12.34 โวลต์ตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบต้องใส่ให้ถูกนะครับตัว C power supply เนี่ยไม่งั้นระเบิดเติมตะกั่วแล้วเราก็ขยับมันลงมาทีละขานะครับเรียบร้อย1 ตัวเดี๋ยวเราค่อยใช้กาวยางหยอดมันไว้อีกทีก็ได้นะ
เรียบร้อย1ตัวเราก็จะใส่อีก2ตัวที่เหลือนะครับจริงมันมีมาร์คขาลบอยู่แล้วนะที่เป็นเครื่องหมายลบเนี่ยนะพวกนี้เป็น C ที่มีขั้วต้องใส่ให้ตรงนะครับชึบขาโมน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าใส่ยังไงถ้าเรามีแท่นบัตรกรีมันก็จะง่ายขึ้นนะแต่ว่าผมก็ขี้เกียจตั้งมันก็เลยเอาแบบนี้แหละแบบนี้ก็พอได้อยู่มันบัตรกรีแค่ไม่กี่จุดนะครับเรียบร้อยครับแล้วก็เช็คจุดบัตรกรีให้สวยงามตัวไหนที่มันยังไม่ค่อยสวยแล้วก็เติมตะกั่วเข้าไปเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะตัดขาอุปกรณ์แล้วก็ใช้ได้ครับตัดขาอุปกรณ์ออกเช็คความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรวจเช็คลายวงจรเพราะว่าพอมันนานไปแล้วมันก็เรียกว่าอะไรนะมันเก่าเนาะพวกจุดบัตรกรีต่างๆมันก็จะไม่แน่นอะไรประมาณนี้มาดูวงจรมันนะครับมันก็ใช้ IC TDA 1554Q นะครับวงจรแค่นี้เองเป็น IC 4 Channel เนาะตัวซับน่าจะบิดแล้วก็ตัวSatellite ก็ปล่อยออกข้างละตัวนะครับพวก C แล้วก็วงจรตัวปรับเสียงตัวเบสมันใช้ TL 084 CN นะครับ TL 084 CN ของ TI นะครับ Texas Instrument มี IC เบอร์ของฟิลิปเบอร์อะไรวะ7555เหรอ IC 555เหรอแล้วก็ IC Op Amp TL 082ครับตรงนี้วงจรไม่เยอะนะแต่ว่าทำไมเสียงดีจังนะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกับครับแต่เรามาดัดแปลงใส่พวกสวิตช์พวกอะไรเข้าไปมันก็เลยดูเหมือนเยอะจริงมันก็มีแค่นี้นะสังเกตดูการซีลตู้เนาะนี่ครับมันก็จะมีฟองน้ำนุ่มๆซีลไว้หมดเลยนะมันทำให้เบสมันค่อนข้างดีนะดอกเบสก็ใหญ่นะท่อตัวนี้ผมตัดออกเพราะว่ามันใส่แบตไม่ได้นะก็เลยต้องตัดออกนิดนึงปกติท่อมันจะยาวกว่านี้นะครับก็จะเป็นบานๆว่าประมาณนี้ถึงหลังเลยแต่ว่าผมตัดไปนิดนึงนะครับใส่พวกโฟมกันกระแทกซะหน่อยสังเกตว่าเขาจะมีโฟมกันกระแทกเกือบทุกจุดเลยนะโฟมนุ่มๆจุดที่มันจะคลอกแครกนี่เขาจะใส่ไว้หมดเลยเราก็ใส่ไว้มาก
ยิงกาวไว้ตู้เขาประกอบสนิทดีมากนะครับการประกบกันดีมากน็อตแค่4ตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยเรามาลองเสียงกันดู Power on. Bluetooth connected. Anh tôm nhá. โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการ modify ตัวคาปาซิเตอร์หรือว่าตัวเก็บประจุให้กับเครื่องลำโพงเก่าของเรานะครับตัวนี้เป็นเหลืองอ๋อยแล้วผมว่าตัวดอกมันยังดีนะครับถ้าใครมีรุ่นนี้ก็ลองเอามาโมเล่นแบบผมก็ดูก็ได้นะมันใช้ไฟ12โวลต์นะครับมันเขาเรียกว่าอะไรวะมันแปลงใส่แบตลิเธียมได้ง่ายเปิด 8-9 ชั่วโมงแบตไม่หมดนะครับเมื่อคืนผมก็ลองมาแล้วเปิดตั้งแต่3 โมง 4 โมงเย็นจนถึงตี 1แบตไม่หมดนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ดีอยู่เพราะว่ามันน่าจะกินไฟไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะถ้าได้ดอกที่มากับชุดดอกเสียงแหลมที่มากับชุดของมันนะเสียงจะไปได้เยอะกว่านี้อีกนะครับโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนครับก็ไปลองทำเล่นดูนะถ้าใครมีรุ่นนี้อยู่ตู้เบสมันเสียงใช้ได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ